วันนี้เรามีเมนูทำขายมาเสนออีกแล้วค่ะเป็นอาหารที่ทำได้ง่ายๆลองนำไปทำขายดูนะคะขนมปังหน้าหมูพร้อมสูตรทำน้ำจิ้มค่ะเราจะหั่นขนมปังเป็นชิ้นพอคำนะคะ1แผ่นจะหั่นเป็น4ชิ้นค่ะหรือเพื่อนๆจะทำขนมปังหน้าหมูทั้งแผ่นนี้เลยก็ได้นะคะตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปสามารถทำขนมปังหน้าหมูในหม้ออบลมร้อนหรือว่าเตาอบก็ได้นะคะแต่เดี๋ยวเราจะนำขนมปังไปตากแดดนะคะและทอดในน้ำมันเพราะเมื่อตอนทำขายการทอดจะทำให้รวดเร็วทันขายค่ะเราจะนำขนมปังไปตากแดดแรงๆสัก 2-3 ชั่วโมงก็พอนะคะระหว่างนี้เราจะไปทำน้ำจิ้มสำหรับกินกับขนมปังหน้าหมูกันค่ะมันก็คือน้ำอาจาดที่เรากินกับหมูสะเต๊ะเลยค่ะส่วนผสมและวิธีทำน้ำอาจาดเราจะใช้น้ำตาลทราย1ถ้วยตามด้วยน้ำส้มสายชู1ถ้วยใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชาค่ะหลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายนะคะแล้วก็ต้มให้เดือดเลยค่ะหลังจากที่น้ำอาจาดเดือดแล้วนะคะเราก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นค่ะและเดี๋ยวเราจะนำไปผสมกับผักกันค่ะผักที่เราจะใส่ลงไปในน้ำอาจาดนะคะก็จะมีแตงกวาหอมใหญ่พริกชี้ฟ้าเราใส่รวมลงไปในถ้วยเดียวกันเลยค่ะน้ำเชื่อมที่เราต้มแล้วนะคะปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นสนิทแล้วเราก็มาผสมกับผักแค่นี้เราก็จะได้น้ำอาจาดที่อร่อยแล้วค่ะทีนี้เรามาทำส่วนผสมของหน้าหมูกันค่ะเราจะใช้กระเทียม4กลีบนะคะรากผักชีประมาณ3รากค่ะตำทุกอย่างให้ละเอียดเลยนะคะสำหรับรากผักชีเราก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อยค่ะจะได้ง่ายในการตำนะคะเครื่องปรุงส่วนผสมทุกอย่างพร้อมแล้วไปคลุกกับหมูกันค่ะจะใช้เนื้อหมู500 กรัมนะคะเราจะใช้เนื้อหมูแบบติดมันหน่อยนะคะเนื้อหมูจะได้ไม่แข็งกระด้างค่ะแล้วก็ใส่กระเทียมกับรากผักชีที่เราตำไว้เมื่อสักครู่ค่ะตามด้วยพริกไทย1ช้อนโต๊ะผงปรุงรสหมูนะคะครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะตามด้วยซอสถั่วเหลือง1ช้อนโต๊ะน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะค่ะหลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะและใส่ไข่ไก่ลงไปเพิ่ม1ฟองค่ะใส่แป้งข้าวโพดลงไป3ช้อนโต๊ะไข่ไก่กับแป้งข้าวโพดจะเป็นตัวผสานทำให้เนื้อหมูติดกับแผ่นขนมปังค่ะเมื่อตอนที่เรานำลงไปทอดในน้ำมันจะทำให้เนื้อหมูไม่หลุดจากแผ่นขนมปังค่ะหลังจากที่เรานวดไปสักพักแล้วนะคะตอนนี้เนื้อหมูพร้อมที่จะไปทาบนขนมปังแล้วค่ะแต่เราจะเตรียมตีไข่ไก่ไว้ก่อน1ฟองค่ะเพื่อจะทาด้านหน้าขนมปังหน้าหมูทำให้มีสีสันที่สวยงามน่ารับประทานค่ะสำหรับปริมาณเนื้อหมูที่เราทาบนขนมปังมันก็ขึ้นอยู่กับราคาที่เราจะขายด้วยนะคะถ้าทำเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็จะทำขายในราคา8ชิ้น 25-30 บาทค่ะหรือใครจะใช้ขนมปังฟาร์มเฮาส์ทั้งแผ่นทำขายในราคาแผ่นละ30 บาทก็น่าจะขายได้อยู่นะคะหมายถึงต้องเพิ่มปริมาณเนื้อหมูด้วยนะคะหลังจากที่เราใส่เนื้อหมูลงไปแล้วเราก็วางพริกชี้ฟ้าสีแดงนะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยผักชีค่ะวางเรียงกันในถาดแล้วเราก็ทาด้วยไข่แดงที่เราตีเมื่อสักครู่ค่ะเป็นไข่ไก่ทั้งฟองนะคะทาด้วยไข่ไก่แบบนี้ค่ะแล้วก็วางเรียงกันไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปทอดทีเดียวค่ะเราจะทอดด้วยไฟกลางนะคะคว่ำด้านที่มีหมูลงทอดก่อนค่ะใช้เวลาไม่นานหมูก็สุกแล้วนะคะแล้วค่อยกลับอีกด้าน ห
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขนมปังหน้าหมูพร้อมกับสูตรน้ำจิ้มอาจารย์ของเราเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปของเราค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะช่องพีคิทเช่นค่ะคราวหน้าเราจะได้กลับมาเจอกันอีกค่ะ